เป็นหูฟังที่ขนขิงมาเต็มหมู่บ้านจริงๆครับกับ Rosessa Cambrian ฮะหูฟังที่หลายๆคนอาจจะเล็งไว้แล้วก็ไม่กล้าซื้อหรือซื้อมาใช้แล้วหรือยังไงแล้วแต่นะครับราคาเนี่ยมันแค่พันกว่าบาทเองนะครับ1,500-1,600เนี่ยแต่ขนขิงมาเต็มเลยครับทั้งแบตเตอรี่100ชั่วโมงต่อการชาร์จตัดเสียง AI-ANC สูงสุด48เดซิเบลมี LDAC รองรับ Hi-Res Audio ขนาดนั้นเลยนะฮะในราคาแค่นี้เองเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าหลังจากที่ได้ลองมาแล้วเนี่ยมันเป็นจริงอย่างนั้นไหมไปดูกันเลยฮะเอาจริงเป็นหูฟังที่ผมเล็งจะซื้อมานานแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็ได้ลองแล้วนี่มาอยู่ในนี้เลยนะครับผมใส่ให้ดูก่อนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เวลาใส่นะฮะฟ้าบนี่นะครับสวยงามนะครับไปดูฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ครับสีที่ผมเลือกมานะครับจะเป็นสี Silken Grey นะครับผมก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆสวยงามดูพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับผมงานดีเลยทีเดียวนะฮะงานดีเลยทีเดียวตัวฟองน้ำเนี่ยนะครับจะเป็น Memory Foam นะฮะทั้ง2ฝั่งนะครับผมนี่อันนี้ก็ Memory Foam 3ฝั่งสิมีตรงที่รองหัวตรงนี้ด้วยก็เป็น Memory Foam นะครับผมผิวสัมผัสก็ลื่นเรียบใส่สบายนะฮะไม่ระคายเคืองหูค่อนข้างใส่สบายเลยทีเดียวตัวก้านเนี่ยนะครับเหมือนแกนข้างในเนี่ยน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็จะมีเป็นhousing พลาสติกนะครับหุ้มอยู่สวยงามนะฮะจะมีชื่อรุ่นเขียนตรงนี้นะฮะ Cambrian นะครับผมแล้วก็ตรงส่วนของหูฟังเนี่ยนะครับสามารถที่จะพลิกได้เป็นแบบนี้พลิกเป็นแบบนี้ได้นะครับผมนี่เอาไว้ห้อยคอได้นะครับแต่อย่างผมเนี่ยคออ้วนคอใหญ่ก็อาจจะแน่นหน่อยนะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่คอไม่ได้ใหญ่มากก็ใส่ได้สบายๆนะครับทีนี้ครับไอ้เรื่องของวัสดุตรงนี้ครับวัสดุด้านนอกตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะครับผมทั้ง2อันเลยแล้วก็จะมีเป็นจุดๆตรงนี้เป็นตะแกรงเล็กๆตรงนี้เป็นไมโครโฟนนะครับสำหรับรับเสียงจากภายนอกนะฮะแล้วไม่ได้มีแค่นี้จะมีไมโครโฟนตรงนี้1 2ใช่ไหมข้างละ1แล้วก็จะมีด้านในอีกปั๊บนี่เห็นไหมปั๊บนี่สีดำๆข้างในตรงนี้นี่ก็จะเป็นไมโครโฟนเพิ่มเติมนะครับเอาไว้รับเสียงนะฮะมีเพิ่มมาอีกมีการสลักยี่ห้อนะครับตรงนี้โรเซลซ่าสวยงามนะครับสวยงามแล้วก็จะมีปุ่มควบคุมอยู่ทางด้านขวาอันนี้ครับจะเป็นวอลลุ่มแล้วก็สวิตช์ on off นะครับผมแล้วก็ด้านในตรงนี้จะเป็น ANC นะฮะจะเป็นปุ่ม ANC ฝั่งนี้ก็จะไม่มีปุ่มอะไรครับแต่ว่าจะมีพอร์ต USB-C กับไมโครโฟนมาให้แล้วก็จะมีไฟ LED นะครับผมนี่ประมาณนี้ฮะเรียบง่ายครับค่อนข้างเรียบง่ายใช้งานง่ายผมชอบมากเลยที่แบบว่าคุณเอาปุ่มทุกอย่างครับมาไว้ข้างนอกแบบเนี้ยไม่ต้องใช้การสัมผัสแตะอะไรครับเป็นปุ่มเมคานิกอย่างนี้แหละดีนะฮะใช้งานง่ายสำหรับการที่เป็นเฮดโฟนนะครับเวลาเราใส่ก็ตรงนี้นะฮะปิดเปิด ANC ก็ง่ายๆก็แค่กดตรงนี้นะครับผมนี่ปุ่มอยู่ตรงนี้ปิดเปิด ANC ด้านหลังก็เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงซึ่งเขาจะทำเป็นปุ่มยาวทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ได้ว่ากดขึ้นเนี่ยบวกกดลงเนี่ยลบแล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะครับถ่อมาดูดีเลยทีเดียวนะครับผมลืมบอกอย่างนึงนี่รองรับแจ็ค 3.5 นะฮะแล้วในกล่องเขาก็จะมีสายมาให้ด้วยนะครับผมนี่ซึ่งถ้าเกิดใครอยากที่จะฟังเป็นแบบว่า Hi-Res Audio หรือฟังผ่านแดกอย่างเงี้ยก็แนะนำให้เสียบสายก็จะได้ประสิทธิภาพของเสียงที่เพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ว่าต้องบอกตรงๆว่าด้วยราคาหูฟังเขาเนี่ยนะครับสายที่เขาแถมมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรนะครับในแง่สเปคเนี่ยผมว่าถ้าเกิดคุณไปหาสายหูฟังดีๆลองมาเสียบต่อกับเนี่ยตัวหูฟังเนี่ย Rosessa Cambrian เนี่ยผมว่าก็จะให้เสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างพอใจกับเสียงบลูทูธของเขาอยู่แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นบลูทูธ 5.3 จะไม่ได้เป็นบลูทูธ 6.0 ซึ่งก็ไม่ได้แย่เป็นเทคโนโลยีแบบมาตรฐานนะครับทุกวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยบลูทูธ 5 กว่ากันอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ถือว่ายังทำงานได้ดีอยู่นะฮะเชื่อมต่อได้เสถียรอยู่นะครับการสวมใส่เนี่ยนะครับอย่างที่หลายคนรู้กันผมเคยรีวิวหูฟังที่เป็นเฮดโฟนมาสักอัน2อันแล้วเงี้ยผมก็จะบอกว่าผมเป็นคนที่โคตรไม่ชอบหูฟังเฮดโฟนเลยเพราะว่าอะไรมันใส่แล้วอึดอัดใส่แล้วบีบหูใส่แล้วแบบว่าร้อนนะฮะแต่ตัวเนี้ยทำได้ดีกว่าที่คิดนะครับทำได้ดีกว่าที่คิดมากค่อนข้างที่จะใส่สบายใส่นานๆได้ไม่ได้ร้อนมากมายแล้วก็ไม่ได้บีบตัวหูมากด้วยนะครับผมอาจจะด้วยความที่โครงสร้างเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับเนี่ยผมลองกางให้ดูขนาดอย่างนี้นี่กางได้อย่างนี้เลยไม่มีเสียงนะครับยืดหยุ่นเลยนี่บิดได้ซ้ายขวาอย่างนี้นะครับผมสามารถพับเก็บได้อย่างนี้ปั๊บพับแบบนี้
ก็ได้นะฮะเผื่อใครจะเอาใส่กระเป๋าเดินทางอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้นะฮะน้ำหนักอยู่ที่270 กรัมนะครับไม่เบาไม่หนักจนเกินไปซึ่งถือว่ารับได้พกพาได้ใส่แล้วไม่ได้ถ่วงไม่ได้หนักหัวอะไรขนาดนั้นนะฮะงานประกอบงานดีไซน์ถือว่าทำมาได้เกินราคามากๆเลยทีนี้ครับหูฟังมีไว้ฟังเพลงครับเรามาคุยกันถึงเรื่องเสียงกันบ้างนะฮะเสียงตัวนี้นะครับผมจะรู้สึกถูกใจเวลาที่ฟังเพลงร็อกเพลงป๊อปที่เป็นแบนด์นะครับผมมีกองกีตาร์เบสเครื่องเป่าอะไรเนี่ยครับผมหรือว่าเน้นเสียงร้องมากๆอะไรเงี้ยหูฟังตัวนี้จะโดดเด่นมากๆนะครับเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยชัดเจนโดดเด่นนะครับค่อนข้างโดดเด่นใสพุ่งนะฮะแต่เสียงเบสเนี่ยนะครับผมจะมีแบบกำลังดีถ้าใครเป็นสายเบสต้องการแบบว่าเบสกระหึ่มกระแทกใจอะไรอย่างเงี้ยคาดหวังว่าเป็นหูฟังเฮดโฟนงี้แม่งต้องเบสกระหน่ำแน่นอนลูกอ้วนๆใหญ่ๆแน่นอนตัวนี้อาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับมีแบบผู้ดีมีแบบกระแทกเข้มสั้นๆชัดๆเก็บตัวเร็วนะครับจะไม่ได้แบบว่าบวมกว้างขยายอะไรขนาดนั้นนะฮะถ้าเกิดใครที่แบบเป็นสายอิเล็กทรอนิกส์ฮิปฮอปอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นส่วนเรื่องการตัดเสียงรบกวนนะครับตัวเนี้ยคือด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบเฮดโฟนครอบหัวอย่างเงี้ยนะครับผมตัวหูฟังมันเองเนี่ยมันปิดทั้งใบหูเราเลยไงนึกออกปะปิดทั้งใบหูเราเลยเนี่ยทำให้ตัว Passive Noise Cancelling เนี่ยมันทำงานได้ของมันดีอยู่แล้วแต่ว่าพอเราเปิด Noise Cancelling เนี่ยก็จะเงียบกริบขึ้นไปอีกนะครับผมสมมุติถ้าเกิดคุณเทียบอย่างSony WX 1000F ถ้าเกิดผมเทียบกับสมมุติถ้าเกิดผมเทียบกับ Sony WF สมมุติถ้าเกิดผมเทียบกับ Sony WH 1000X Mark 6นะครับตัวที่ผมเพิ่งรีวิวไปเนี่ยตัวนั้นน่ะสมมุติตัวนั้นคือ10คะแนนนะตัวนี้จะอยู่ประมาณ8คะแนนซึ่งถ้าเกิดคุณคิดดูดีๆนะได้8ใน10ของตัว10,000 กว่าบาทแค่นี้มันก็คุ้มแล้วนะกับราคาเท่าเนี้ยกับราคา1,000 กว่าบาทมันเจ๋งมากๆแล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของตัว Ambient Sound นะครับผมตัว Ambient Mode เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นธรรมชาติขนาดนั้นนะครับเวลาที่เราใส่เข้าไปแล้วเราพูดเนี่ยมันก็จะยังรู้สึกว่าแบบเสียงเราอยู่ข้างนอกมากหน่อยนะครับจะไม่ได้ดูดเสียงเราแล้วก็ปล่อยเสียงให้เราได้ยินเสียงตัวเองมากนักสักเท่าไหร่ Transparent. Wind noise cancellation. Deep noise cancellation. Wind noise cancellation. Deep noise cancellation. Transparent. Wind noise cancellation.
ส่วนเรื่องไมโครโฟนนะครับผมไมโครโฟนเนี่ยไม่อยากให้คาดหวังเยอะนะครับไม่อยากให้คาดหวังเยอะมันจะไม่ได้ใสกิ้งเคลียร์แบบโอ้เหมือนหูฟังแพงๆหลักหมื่นขนาดนั้นแต่ถ้าเทียบกับราคาค่าตัวมันถือว่าทำได้ดีแล้วทำได้ดีมากๆแล้วในแง่ของเสียงไมโครโฟนนะครับผมทดสอบด้วยเสียงลำโพงอย่างเดียวมันจะไม่พอนะครับผมขอเพิ่มความยากขึ้นไปหน่อยนะฮะผมจะทดสอบตัวไมค์ของ Rosetta Cambrian นะครับจากเจ้าเครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้ครับลองฟังกันดูนะครับว่าตอนนี้ผมเปิดเครื่องดูดฝุ่นอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับผมเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ไม่ได้หมักด้วยนะฮะก็จะมีเสียงมอเตอร์เสียงดังอะไรมากมายลองฟังดูนะครับว่าเสียงเข้ามากน้อยแค่ไหนเผื่อใครใส่หูฟังนี้ทำงานบ้านนะครับแล้วเกิดมีคนโทรเข้ามาอะไรเงี้ยกดรับสายเขาจะยังฟังเสียงคุณรู้เรื่องหรือเปล่านะฮะฟังกันดูนะครับถ้าเกิดใครที่มองหาหูฟังนะครับผมที่ไม่ได้แพงมากนะครับไม่ได้แพงมากสามารถที่จะเล่นต่อได้อีกนะครับบางคนอยากจะแต่งอยากจะโมต่อไปซื้อสายดีๆมาใส่เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงเนี่ยตัวเนี้ยแนะนำมากๆที่นี่นะครับมีข้อสังเกตไหมสำหรับผมเนี่ยนะครับข้อสังเกตผมให้อยู่2เรื่องแรกนะครับก็คือไม่มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับผมฉะนั้นเนี่ยใครที่คาดหวังที่จะซื้อไปใส่ออกกำลังกายตรงเนี้ยผมต้องขอให้ระวังกันไว้สักนิดนึงถ้าเกิดจะซื้อไปใส่ออกกำลังกายนะครับตัวนี้ไม่ได้มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นมาให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวฟองน้ำหูฟังครับฟองน้ำหูฟังเนี่ยจะถอดไม่ได้นะครับผมถอดไม่ได้นะฮะคือผมลองถอดแล้วแหละเห็นแต่กาวเพเยอะนะครับผมก็คือเขาติดกาวมาแล้วอย่าไปซนอย่าไปดื้อถอดนะครับก็เดี๋ยวมันจะเสียหายเอานะฮะก็ลองไปหาจับจองกันดูครับลิงก์อยู่ตรงนี้ครับจัดกันได้ฮะ Rosetta Cambrian ครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ1,000 กว่าบาทเองซื้อให้ลูกซื้อให้หลานใช้ก็ได้เอาจริงนะครับผมจัดไปฮะ